สุดท้ายบางปอนออกเนี่ยที่มีเราทำไมจงหันไปทำตัวบางปอนออกเนี่ยจังได้ทราบมีการสนองปอบางปอนเยอะจังได้ทราบแต่มีการสนองปอบางปอนเยอะบ้านสูงย่อมเป็นปอนเป็นหนึ่งต่างหากประเภทนี้คือต่างหากประเภทไปอยู่ต่างหากประเภทนี้ในตามสอกสลายจนบอสคือกินยมปลาจราเหมือนเต้นบอกไอวีอาซีเพลิงคลังให้วีเรียงทูทลายเดียดจังบางปอนยังปลาจราให้ก็ตัวรองในการเขานั่นคือจรานั่นได้จังมูลเหตุได้ตัวรองในการเขาคือมองปีต่างหากนี่คือเกี่ยวกับปลากองดองเตะเกี่ยวกับปลาในประเภทรสวสำหรับรุนจานวิเอาเวลจังในเป็นได้ปลาประเภทรสวนี่รุนจานในเป็นอะไรยังดอดเพลิงเอาเวียนนาตาในเป็นยังดอดเพลิงเอาเวียนนาตาแต่คือวิรุนจานรอดไงจอหลังแต่คือวิเฟอเอาช้ำได้หรือก็ช้ำเขาในตรงรสวบ่เวียจังในตรงกลางนี้คือขยมหายปลาบองโอนเอาใจจุดจูเอาใจเฟอเวียในคนไอ้คือมันจำใบโยตะเกียงเตะจังในตรงกลางนี้คือมีขยายวีนูนบุญกรอบแต่ขยมบานดอกวีใจให้คือมันจำใบทานเตะดอกไอ้บองโอนเมื่อเตะจังกลางนี้คือยังเมื่อแต่ยังเคยมีขยายบุญกรอบจังขยมบานดอกใจให้คือดอกจังคือยังเลิกเมาคือมีกลางนี้จังคือมีเปรย์วีกลางนี้มวยเตี้ยจังยังเตะการดอกจังมีเปรย์กลางนี้มวยเตี้ยจังยังเตะการดอกวีใจเมาจะแต่การออกแปรวิจัยเมาส์ในเป็นยังเลิกล้างเมาส์ยังเคยเราสวาวีมากรอบในตรงไหลนี้จังเราสวาวีในตรงไหลนี้คือเวียบานบาลเวียบัดหายจังเป็นบาลเวียสมยองจอกกรอมมวยจังไหลนี้มีบาลเวียบอดจอกกรอมมวยสำหรับซองแต่หนึ่งรุนบ่อเวียในตรงไหลนี้จังมีรุนเวียในตรงไหลนี้สำหรับจุยขณีเทออยประเภทต่างหากนั่งวิลตือทางมุกบันสูลจังมูลหายได้ประเภทจังมูลหายได้ประเภทรสวานี่ได้คือเมาปีมูลหายได้รสวานี่ได้คือกิจเฟอร์จังเจรองจ่าเกี่ยวเมาคือกิจปลาประเภทเจียมาเซนเกี่ยวปลาประเภทเจียมาเซนสำหรับเฟอร์รสวาสำหรับกับจังในประเภทได้มาเซนเกี่ยวกับในตรองอะไรนี้คลังไปตื้อหอยเบียดเฟอร์เอากาบดจำปวดรสวานั่นคือเบียเกาคลังในหนึ่งกลายคือโดยซาแต่วายกับหนึ่งเซนคือวิญญาณกาสักคลาในกลายบดนั้นจังวิดเฟอร์ต่างหากนั่งวิลจอกหลังถ้าวิชับได้ชับเขาในตรองอะไรนี้จังในตรองอะไรนี้คือยังไอtrong trong cái nàyนี่คือยังไอ้บอทไอ้เฟอร์เป็นตัวครูยังบ้านคือวีออดเป็นไอ้ประบาเต้trong cái nàyนี่คือมันกับเฟอร์บางปอนเมื่อtrong cái nàyนี่คือยังไอ้กับบอทวีบ้านในตรงcái nàyนี่อยากกับบดไปเมาจังเป็นเลยยังบดแบบนี้รู้คือวิรุ่ยให้คืออันมีไอ้บะเต้เป็นเลยยังได้โจลเป็นคือวิเป็นนาคาเต็มมุกเป็นทอมดาจังเป็นเลยยังกับทว่าวิแบบนี้ให้คือวิรุ่ยให้คืออันมีไอ้บะเต้เป็นเลยยังได้โจลเป็นต้คือวิเต็มมุกทอมดาผลแต่สำหรับตั้งหาเลยได้คือยังเมื่อในตรงกลางนี้ยังเคยทาวิบายให้จังมูลเหตุได้วิบายในตรงกลางนี้คือมาปีตะบงจังมูลเหตุได้วิบายในตรงกลางนี้คือวิได้ยศววิมวยเตียนในขังขนองนี้จังเป็นได้วิวิลดำนาการแต่คือวิลอัดสัวแต่จังวิตะมุกตะกรอยวิเฟอร์ออยกลางสัวนั้นคือวิรุนตะกัดบานอเตจะแต่วิลจอหลังคือวิบรรดาออยบายในตรงจัวบ่วิกลางนี้จังมันสันติจังดอยออยจังมันสันติจังดอยวิลจอหลังตะมุกมันตะกรอยมันในเป็นจังดอยวิจังอยู่แต่คือวิบายจัววิในตรงกลางนี้คือวิออดไอđãเอาวิลดำนาการบานเตเราวิเขาใช้ไอ้สวนนั่งวิออดมีไอ้ตุ่มสำหรับรุนเตจังเป็นสันเชียต่างหาบ่ยืงวิมีการวิลตะมุกตะกรอยจังยืงดอกไหลรสวาวินังเมายืงดอกไหลสวนเมายืงปดด่าวิญทอมด่าแต่ยืงเฟอร์แต่มาเพลย์แต่คือวิบานวิญจังสำหรับรสวาบ่วิคือมีปีจวนมีข้างเลอมาจวนหรือก็ข้างตรอมข้างขนองนี่มีจวนจังตอนนี้วิมีจ่ายบ่วิบุญกรอบจังยังประวัติมาว่าสันจียังประวัติเติมหมกจะเติมวิจัยเวลเติมละหดจังมีในทางรสวาขังขนองนั้นวิดัยไงจังได้ยังดอกใจกลายนี่เมายังดอกใจตรงบนกรอบยังใจเมาให้ยังปดโดยจะยำปดมันเมาคือยังด่าวิ่งในเปยังปดบันกบาลวีโดยชนะรุ่ยคือยังด่าโจในกลายปลอกบ่อเวียนี้วิมีรุนบ่อเวียนี้โตยังด่าโจรุนบ่อเวียนี้รุ่ยหายยังกับด่าประหยัดได้ธรรมดาแต่คือวิไอเวลดำเนินการเป็นบาน
chẳng bữa sinh chỉ dương từ tình thầm ấy từ lại bỏ viết hai chỉ 70,000 tới 75,000 តាមតូចតាមធំឬក៏ 40,000 អញ្ចឹងដោយសារតែទាំងហាលនេះគឺវាឆាប់ខូចខ្លាំងពេកជួនកាលទៅយើងទិញថ្មីមកប្រើបានតែ 10 ថ្ងៃឬក៏កន្លះខែអីវាអាចខូចក៏ថាបានដែរអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចេះជួសជុលដល់ខ្លួនយើងអាចជួសជុលបានអញ្ចឹងយើងជួសជុលប្រើទៅវាប្រសើរជាងយើងទិញថ្មីមកបានកន្លះខែឬក៏ 10 ថ្ងៃវាខូចយើងចោលហើយទៅទិញថ្មីទៀតព្រោះឯការជួសជុលគឺវាងាយស្រួលអត់មានអីពិបាកទេអញ្ចឹងចំពោះដុំភ្លើងរបស់វានេះគឺវាអត់ងាយនឹងខូចទេចំពោះដុំភ្លើងរបស់វាគឺវាកម្រនឹងខូចមែនតើអញ្ចឹងវាកម្រនឹងខូចវាកម្រនឹងដាច់អញ្ចឹងខ្ញុំមិនបាច់បង្ហាញប្រាប់បងប្អូនអំពីដុំភ្លើងរបស់វាថាគួរធ្វើយ៉ាងម៉េចទេព្រោះឯដុំភ្លើងរបស់វានេះគឺវាមិនងាយខូចទេអញ្ចឹងកន្លែងទៅខូចច្រើនជាងគេគឺកន្លែងប្រអប់រស័ររបស់វានេះអញ្ចឹងប្រអប់រស័ររបស់វានេះវាមានខាងក្នុងនេះមួយគឺយើងដោះមកយើងឃើញអញ្ចឹងរបៀបដាក់ក៏វាដូចគ្នាទៅនឹងរស័រខាងលើនេះដែរគឺវាមានរន្ធមួយសម្រាប់ដាក់សម្រាប់ញាត់រស័រនេះចូលអញ្ចឹងមានរន្ធមួយដូចគ្នាចឹងពេលយើងដោះមកឃើញនៅពេលយើងដោះមកឃើញវាដាច់នៅត្រង់កន្លែងនេះគឺវាមានអីតាក់ទេអញ្ចឹងវាអត់មានអីជួយរុញសម្រាប់ដំណើរការទៅមុខហ្នឹងអត់កើតទេអញ្ចឹងនៅពេលយើងដោះមកពុតបែបនេះយើងដាក់វិញចំកន្លែងប្រឡោះរបស់វាយើងដាក់វិញចំកន្លែងប្រឡោះរបស់វានេះទៅគឺយើងកប់យើងដាក់ប្រេចូលវិញធម្មតាទៅគឺយើងដាក់ទៅគឺវាដំណើរការបានធម្មតាវិញអញ្ចឹងដោយសារតែដង្ហាលប្រភេទនេះគឺវាបាច់ជាន់នេះបាត់ហើយអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាអត់ដំណើរការអញ្ចឹងនៅពេលដែលវាដំណើរការទៅមុខទៅក្រោយអាល្អលច្រើនពេកយើងចេះទៅទុកទៅគឺវាបណ្ដាលឲ្យបាច់ជាន់នេះអញ្ចឹងទៅកាលណាបាច់ជាន់ប្រអប់របស់វានេះហើយគឺមានន័យថាវាអញ្ចឹងមានន័យថាចោលហើយគឺអត់អាចធ្វើអីកើតទេចឹងពេលយើងដាក់ប្រេមកដាក់ប្រេរួចមកគឺយើងចាប់ខ្ចៅវាចូលធម្មតាទៅគឺវាអាចដំណើរការវិញធម្មតា